ข้างประเทศสันติโลก or the mountain where Moses got the Ten Commandments. ซึ่งเป็นเขาที่โมเสสนะคะได้รับพระบัญญัติ10 ประการ Now, a host of other evidence can be found on the Arabian side of the water, including remains of the golden calf, pillars, and altars. สิ่งอื่นๆหลักฐานอื่นๆที่พบนะคะซึ่งอยู่ทางด้านฝั่งข้างที่เป็นซาอุดิอาระเบียนะคะก็จะมีวัวนะคะวัวทองคำแล้วก็สัตว์ Even the rock at Horeb that Bible says Moses hit twice to get water for the people. แล้วก็ยังพบนะคะภูเขาที่โมเสสได้ใช้ไม้เท้านะคะเคาะ2 ครั้งเพื่อที่จะได้มีน้ำ The rock split and the water gushed forth. ซึ่งเขาลูกนี้นะคะได้ซึ่งหินลูกนี้นะคะได้แตกออกเป็น2 เสียงแล้วก็น้ำก็ออกมาจากนั้น Sad to say, mainstream anti-God media do not portray these true facts in the light of faith. เป็นที่น่าเสียใจนะคะที่มีกลุ่มที่เขาต่อต้านนะคะก็ไม่ได้เชื่อในข้อเท็จจริงเหล่านี้ But prefer to skeptically doubt such archaeological proofs. The diversity, historicity of the biblical account, one of the most accurate history books in the world. ก็มีหลายอย่างนะคะที่เขาปฏิเสธที่จะเชื่อว่ามันเป็นความจริง Commit your way to the Lord, trust in Him, and He will act. อันนี้บทเพลงสรรเสริญบทที่37 ข้อ 5นะคะให้เชื่อในหนทางขององค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วก็เชื่อพระองค์แล้วก็และพระองค์จะทรงสำแดง Now you probably, you might be asking me, why am I showing you these things? ก็หลายท่านอาจจะมีคำถามนะคะว่าทำไมผู้พูดถึงแสดงภาพเหล่านี้ Well, we are actually comparing the old and the new. จริงๆตอนนี้เรากำลังเปรียบเทียบนะคะสิ่งเก่ากับสิ่งใหม่ The olden time represents the old year. สิ่งเก่าๆนะคะก็เป็นตัวแทนของปีเก่าๆที่ผ่านมา And the modern time represents the new year. แล้วก็ปีใหม่นะคะก็เป็นตัวแทนแสดงให้เห็นถึงความทันสมัย But then it still doesn't matter, how we look at it. แต่ว่ายังไงก็ตามไม่ว่าเราจะมองมันแบบไหนนะคะมันก็ไม่แตกต่าง Whatever timeline, we are in history. ไม่ว่าจะอยู่ในช่วงเวลาไหนนะคะเราก็ยังอยู่ในประวัติศาสตร์ The new year always marks a new beginning, a new era. ปีใหม่นะคะมันจะเป็นเรื่องของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ A chance to do better. เป็นโอกาสที่ทำให้เราได้ทำสิ่งที่ดีขึ้น A chance to correct mistakes. โอกาสที่เราจะแก้ไขสิ่งที่ผิด And hope. แล้วก็มีความหวัง Things will finally turn out good, if not excellent. สุดท้ายนะคะถึงแม้ว่าเรื่องต่างๆจะไม่ออกมาดีเลิศก็จะออกมาดี But not backward. แต่ว่าไม่ถอยหลังกลับไป Now, can you imagine how difficult their life was then? ให้พวกเราลองจินตนาการดูนะคะว่าชีวิตของพวกเขาในสมัยนู้นนะคะจะมีความยากลำบากสักเพียงไหน Compared to what we have now. ให้เราเปรียบเทียบกับสิ่งที่เรามีในปัจจุบันนี้ You don't even have to walk through the desert under the blistering sun. พวกเราไม่ต้องเดินข้ามทะเลทรายผ่าเอากลางแสงแดดที่ร้อนระอุ Everything's so easy and yet taken for granted. ชีวิตเรามีความสะดวกสบายมากมายแต่ว่าเราก็ยังไม่พอใจ Well, there's one country in the world that celebrates New Year 3 times. มีประเทศอยู่ประเทศหนึ่งในโลกนี้ที่เฉลิมฉลองวันปีใหม่ถึง3 ครั้ง Can you guess? ลองเราดูไหมคะ What? Vietnam? Thailand. You're right. ประเทศไทยถูกต้องค่ะ Okay, January 1, International New Year celebrated by everyone. ในวันที่1 มกราคมเป็นวันปีใหม่ของประเทศนะคะก็ทุกคน
เฉลิมฉลองวันปีใหม่ Chinese New Year in January 24th. ในวันที่สำหรับปีนี้ในวันที่ 24 มกราคมก็เป็นวันตรุษจีน And April, as you know, a Thai New Year. ส่วนเดือนเมษายนก็เป็นวันสงกรานต์วันปีใหม่ไทย Now, the Thai New Year marks a religious cleansing. สำหรับวันสงกรานต์นะคะก็เป็นหมายถึงการล้างเอาเป็นการชำระล้างนะคะ And the beginning of another season. แล้วก็เป็นการเริ่มต้นของฤดูกาลใหม่ But then, while Chinese believes that New Year should be marked as a bountiful beginning, สำหรับตรุษจีนนะคะเขาก็เชื่อว่าในการเริ่มปีใหม่ต้องเป็นการเริ่มต้นอย่างยิ่งใหญ่ while shooing away all those evil spirits แล้วก็ล้างเอาสิ่งวิญญาณสิ่งชั่วร้ายทิ้ง with ไป firecrackers โดยใช้ประทัด and start on a clean slate. แล้วก็เริ่มต้นใหม่อย่างใสสะอาด Well, unfortunately, สำหรับพวกเรานะ many of us want to hold on to our beloved sins. พวกเราอยากที่จะเก็บเอาความชั่วร้ายเก่าๆของเราไว้ Now, here are some tips that might help us อันนี้เป็น this new year. เคล็ดลับนะคะใหม่ๆสำหรับปีใหม่ที่มาถึงนี้ Stay out of trouble, number one. สำหรับปีใหม่นะคะก็ให้อยู่ห่างๆจากความจากเรื่องยุ่งจากปัญหา Aim for greater heights. แล้วก็ให้มองนะคะไปให้สุด Stay focused on your job. ๆอย่าลืมนะคะที่จะมุ่งมั่นนะคะไปกับงานที่เราทำ Exercise to maintain good health. แล้วก็อย่าลืมออกกำลังกายเพื่อให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรง Practice teamwork. อย่าลืมนะคะให้ฝึกฝนนะคะการทำงานเป็นทีม Rely on your trusted partner to watch your back. อย่าลืมนะคะให้เพื่อนที่สนิทของเรานะคะคอยระวังเราด้วย Take your time trusting others. ให้ใช้เวลานะคะในการที่จะยอมเชื่อผู้อื่นไว้ใจคนอื่น Save for rainy days. ในวันที่ฝนตกนะคะก็ให้เก็บเกี่ยวช่วงเวลานั้นไว้ Rest and relax. ให้พักแล้วก็ทำใจให้สงบสบาย Always take time to smile อย่าลืมที่ and realize that nothing is impossible. ให้พวกเรานะคะระลึกเสมอว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ Now, the last tip that I want to give you เคล็ดลับสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ is about a clever wife, เป็นเรื่องเกี่ยวกับภรรยาที่ฉลาด a loyal wife. เป็นภรรยาที่มีความสัตย์ซื่อ Now, there was a man มีผู้ชายคนหนึ่ง who had worked all of his life ที่ทำงานหนักมาตลอดชีวิต and saved all of his money, แล้วก็เก็บสะสมเงินทองทั้งหมด and he was a real miser when it comes to his money. แล้วก็เป็นคนที่ถึงเวลาเรื่องเกี่ยวกับเงินนี้ระหนี่มาก But then, just before he died, แต่ถึงตรงที่ตอนก่อนที่เขาจะเสียชีวิต he said to his wife, เขาก็ได้บอกกับภรรยาของเขาว่า "When I die, เมื่อฉันตาย I want you to take all my money ให้เอาเงินทั้งหมดนี้ของฉัน and put it และเอาไป in my casket with me. เอาใส่ลงไปในโลงศพของฉันซะด้วย I want to take my money to the afterlife with me." ต้องการนำเอาสมบัติทั้งหมดเท่าที่มีไปใช้ในชีวิตชาติหน้า So he got his wife to promise him with all of her heart, ก็ทำจนกระทั่งภรรยายอมที่จะสัญญา that when he died, she would put all the money in the casket with him. ให้ภรรยาสัญญาว่าเมื่อเขาเสียชีวิตไปแล้วให้นำเอาเงินทองทั้งหมดของเขาเท่าที่มีใส่ลงไปในโลงศพให้กับเขาด้วย Well, he died. ก็หลังจากนั้นเขาก็เสียชีวิต Now, he was stretched out in his casket. ก็ถูกนำไปใส่ไว้ในโลงศพ His wife was sitting there in the back. ภรรยาก็นั่งอยู่ข้างหลัง
and her friend was sitting next to her. แล้วก็มีเพื่อนของเธอนั่งอยู่ข้างๆ When they finished the ceremony, เมื่อพิธีศพเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว just before the undertakers get ready to close the casket, ก่อนที่เขาจะปิดโลงศพ the wife said, ภรรยาก็พูดว่า wait, just a minute. อย่าเพิ่งรอแป๊บนึง She had a box with her. เธอมีกล่องใบหนึ่งมา She ด้วย came over with the box ก็เดินมาพร้อมกับกล่องใบนั้น and put it in the แล้ว casket. ก็ใส่ลงไปในหีบศพ Then the undertakers locked the casket down and they rolled it away. แล้วก็เขาคนงานนะคะก็ปิดฝาลงเรียบร้อยแล้วก็ Now, her friend said, แล้วเพื่อนของเธอก็ถามว่า I know you weren't a fool. ฉันรู้นะว่าเธอน่ะไม่โง่ You weren't a fool enough to put all that money in there in the casket with your husband, right? เธอไม่โง่พอที่จะใส่ทรัพย์สมบัติทั้งหมดนั้นลงไปในหีบศพของสามีเธอหรอกใช่ไหม Now, the loyal wife replied, แต่ภรรยาผู้สัตย์ซื่อก็ตอบว่า okay, listen. เอาล่ะเธอใจเย็นๆแล้วฟังฉันก่อน I can't go back on my word. ฉันไม่สามารถกลับไปทำงานของฉัน I ได้ promised him that I was going to put that money in the casket with him. ฉันได้สัญญากับสามีของฉันไว้แล้วว่าฉันจะเอาเงินนั้นน่ะใส่ลงไปในโลงศพไปพร้อมกับเขา Her friend said, เพื่อนก็บอกว่า you mean to tell me you put that money in the casket with him? นี่เธอกำลังจะบอกฉันเหรอว่าเธอเอาเงินนั้นน่ะใส่ลงไปในโลงศพ Well, the wife said, yes, ภรร I ยา sure did. ภรรยาก็บอกว่าใช่ฉันเพิ่งทำไปเมื่อกี้ You know, I got it all together, ฉันก็รวบรวมทั้งหมด put it into my account, ใส่เข้าไปในบัญชีเงินฝากของ and ฉัน wrote him a check. แล้วก็เขียนเช็คใส่ลงไปแล้ว If he can cash it, he can spend it. ถ้าเกิดว่าเขาลุกขึ้นมาเอาเช็คไปขึ้นเงินได้ก็ใช้ได้เลย Be clever. God bless you all. ให้ทุกท่านฉลาดนะคะขอพระเจ้าทรง